ตอนที่รถชนมันยังมีอีกแผนหนึ่งครับขนาดประกันยังไม่เห็นแล้วผมจะเห็นหรอดูดิแต่พนักงานศูนย์ฮอนด้าเห็นสุดยอดมากพี่จากจะจบไม่ยอมจบสักทีรถปีกว่าเข้าศูนย์ไปแล้ว5-6 รอบเข้าจนพี่พนักงานจำหน้าได้หมดแล้วมั้งซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องจอดเอารถไว้ที่นี่นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับ4 วันผ่านไปไวอย่างไม่น่าเชื่อเพราะผมตัดคลิปแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดภาพให้ดูนะครับว่าทำอะไรกับรถบ้างนี่ครับทำสีใหม่มันทูโทนไปเลยอะ เอาสติกเกอร์มาแปะรถคันนี้สีทูโทนเขาแสดงให้เห็นเลยว่าทำสียังไงป้องกันยังไงไม่ให้สีไปเลิกกับสีอื่นที่สุดรอยก็ไม่มีแถมใสกิ้งอีกต่างหากแค่ที่เดียวนะทูโทน อะไรกับทูโทนมากไปดิคันนี้นี่เรียบร้อยก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับผมจะทำอะไรเสร็จทุกอย่างเป็นเดือนครับ